นี่ทำอะไรอ่ะอ้าวสัตว์โอ้ยสัตว์สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกส่วนผสมของขนมถ้วยกันนะครับ 1. หัวกะทิครับ 2. น้ำตาลปี๊บครับ 3. น้ำใบเตย 4. หางกะทิครับ 5. น้ำตาล 6. แป้งข้าวเจ้าและ 7. แป้งเท้ายาม่อมครับน้ำตาลปี๊บหางกะทิแล้วก็คนจนให้น้ำตาลปี๊บละลายคนเสร็จแล้วพักไว้30 นาทีแล้วก็มาทำส่วนหน้าขนมตั้งน้ำทิ้งไว้จนเดือดสำหรับส่วนผสมที่ทำหน้าขนมคือใช้แป้งข้าวเจ้า2 ช้อนโต๊ะเกลือ1/2 ช้อนชาและหัวกะทิแล้วคนเข้าด้วยกันหลังจากนั้นเนื้อที่ถ้วยละลายทิ้งไว้อีก10 นาทีพอครบ10 นาทีก็นำตัวขนมใส่แล้วนึ่งต่อ10-12 นาทีเมื่อขนมที่ใส่ไปสุกแล้วให้นำหน้าขนมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปและรอจนครบ10 นาที
ชั่น กูหมดนาทีละไอ้สัสถ่ายกูเฮีย